ก็อ่านิมนต์พระอาจารย์แสดงธรรมเจ้าค่ะเจริญพรญาติโยมสาธุชนผู้เป็นสมาชิกกลุ่มวิปัสสนาวันนี้จะบรรยายเรื่องวิปลาสความเข้าใจผิดโดยลักษณะ4ประการญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเมื่อได้ฟังคำว่าวิปลาสแล้วก็คงจะเข้าใจตามความหมายของผู้ที่เป็นธรรมดาสามัญชนทั่วไปเขาจะว่าวิปลาสคนวิปลาสเป็นไงคนวิปลาสแสดงว่าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เนี่ยความรู้สึกก็บอกว่าไม่ดีแต่ว่าถ้าโดยความหมายแล้วเป็นเรื่องปกติธรรมดาภาษาธรรมะเนี่ยวิปลาสแปลว่าความเข้าใจคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงซึ่งโดยปกติคนธรรมดาปุถุชนทั่วไปเนี่ยก็ต้องคลาดเคลื่อนทั้งนั้นแหละไม่มีใครรู้ยถาภูตังปชานาติเนี่ยไม่รู้ใครแจ่มแจ้งแจ่มแจ้งได้ก็ละวิปลาสได้ก็เป็นพระอริยบุคคลไปแล้วแต่ว่าถ้าเป็นสามัญชนคนธรรมดาโดยธรรมะก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาทั่วไปเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงแต่พอทางโลกเอาไปใช้เขาบอกว่าคนนั้นเขาวิปลาสแสดงว่าเขาไม่ปกติแหละแต่ถ้าใครจะมาว่าเราว่าเป็นคนวิปลาสเนี่ยเราก็คงจะไม่พอใจโดยความหมายแล้วเราก็ไม่ต้องไปอะไรกับเขาหรอกเราก็เขากำลังพูดถึงธรรมะหัวข้อหนึ่งชื่อว่าวิปลาสใช่ไหมวิปลาสก็ธรรมดาก็เราก็ไม่ได้วิปลาสจริงๆเราก็วิปลาสนั่นแหละเพราะเรายังเป็นปุถุชนอยู่แต่พอใครบอกว่าเราวิปลาสไม่พอใจทำไมเป็นอย่างนั้นไปได้เพราะว่าความหมายหรือว่าไม่เข้าใจความหมายว่าเขากำลังพูดถึงอะไรเขากำลังพูดธรรมะอยู่ถ้าเป็นหัวข้อธรรมะเนี่ยใช่ก็วิปลาสทั้งนั้นแหละแล้วเป็นปุถุชนคนธรรมดาเนี่ยก็ต้องวิปลาสคือคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงอ้างอิงพระไตรปิฎกเล่มที่21อังคุตรนิกายจตุกนิบาตข้อ49ข้อความว่าภิกษุทั้งหลายสัญญาวิปลาสจิตตวิปลาสทิฏฐิวิปลาสหัวข้อนี้นะมี3นะสัญญาวิปลาสความจำคลาดเคลื่อนจิตตวิปลาสเข้าใจคลาดเคลื่อนทิฏฐิวิปลาสความเห็นคลาดเคลื่อนนี่หัวข้อมี3ทั้งสัญญาวิปลาสก็ดีจิตตวิปลาสก็ดีทิฏฐิวิปลาสก็ดีในวัตถุ4ทั้ง3ประการเลยนะในวัตถุ4วัตถุ4คืออะไรเข้าใจผิดในสิ่งที่ไม่เที่ยงว่าเที่ยง
เรียกนิจจวิปลาสเข้าใจผิดในสิ่งที่เป็นทุกข์ว่าเป็นสุขเรียกสุขวิปลาสเข้าใจผิดในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนว่าเป็นตัวเป็นตนเรียกว่าอัตตวิปลาสเข้าใจผิดในสิ่งที่ไม่งามว่างาม เรียกสุภวิปลาสในวัตถุสี่ได้แก่สัญญาวิปลาสองค์ธรรมคือสัญญาเจตสิกที่ประกอบกับอกุศลจิต12ดวงอกุศลจิตเนี่ยมี12ดวงนะแล้วก็มีสัญญาเจตสิกเนี่ยเข้าไปประกอบในอกุศลจิตทั้ง12ดวงเลยก็เป็นสัญญาวิปลาสเพราะมีสัญญาเจตสิกเข้าไปประกอบทิฏฐิวิปลาสองค์ธรรมคือทิฏฐิเจตสิกที่ประกอบกับทิฏฐิคตสัมปยุตจิต4ดวงแสดงว่ามันมี4ดวงนี่นะมันมีแค่4ดวงแค่นั้นแหละที่เป็นทิฏฐิคตสัมปยุตเนี่ยทิฏฐิมันสัมปยุตด้วยทิฏฐิมี4ดวงทิฏฐิเจตสิกเนี่ยถ้าเป็นสัญญาวิปลาสก็คือสัญญาเจตสิกถ้าเป็นทิฏฐิวิปลาสก็คือทิฏฐิเจตสิกที่ประกอบด้วยทิฏฐิเนี่ย4ดวงจิตตวิปลาสโดยองค์ธรรมคืออกุศลจิต12ดวงแสดงว่าอกุศลจิต12ดวงเนี่ยมันก็เป็นอกุศลอยู่แล้วไงมันเป็นอกุศลอยู่แล้วอกุศลจิต12ดวงเนี่ยแล้วมันก็เป็นตัวจิตเลยส่วนที่สัญญาวิปลาสก็มีสัญญาเจตสิกเข้าไปประกอบในอกุศลจิต12ดวงนั้นก็เป็นสัญญาวิปลาสส่วนทิฏฐิวิปลาสก็มีเฉพาะจิตที่มีทิฏฐิเข้าไปประกอบ4ดวงเท่านั้นแล้วก็ไปดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งว่าจิตที่มีทิฏฐิเข้าไปสัมปยุตเนี่ยทิฏฐิคตสัมปยุตเนี่ยมันมีทิฏฐิคตสัมปยุตทิฏฐิคตวิปยุตทิฏฐิวิปยุตไม่ใช่ต้องทิฏฐิคตสัมปยุตมี4ดวงโดยหัวข้อก็คือสัญญาเจตสิกทิฏฐิเจตสิกแล้วก็อกุศลจิต12มีแค่นี้นะในวัตถุ4จะได้อธิบายขยายความต่อไปแต่ว่าในวัตถุ4เนี่ยก็ได้บอกไปแล้วว่าอะไรบ้างล่ะในวัตถุ4เนี่ยก็คือเข้าใจผิดในสิ่งที่ไม่เที่ยงว่าเที่ยงเรียกว่านิจจวิปลาสเข้าใจผิดในสิ่งที่เป็นทุกข์ว่าเป็นสุขเรียกสุขวิปลาสเข้าใจผิดในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนว่าเป็นตัวตนเรียกว่าอัตตวิปลาสเข้าใจผิดในสิ่งที่ไม่งามว่างามเรียกว่าสุภวิปลาสญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเมื่ออธิบายมาถึงข้อนี้แล้วคงจะถึงบางอ้อแล้วสิว่าจริงๆด้วยที่พระอาจารย์ว่าเนี่ย
คำว่าวิปลาสคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงเนี่ยที่แท้เราก็เข้าใจผิดเหมือนกันเราจะเข้าใจผิดไหมก็ต้องว่ากันไปตามตำรานี่แหละอ้าวก็ถ้ายังไม่ได้เป็นพระอริยบุคคลก็ยังละวิปลาสไม่ได้วิปลาสอะไรมั่งนะก็ทิฏฐิวิปลาสไงอืมทิฏฐิวิปลาสความเข้าใจผิดเนี่ยสักกายทิฏฐิเนี่ยมันก็เป็นสังโยชน์ตัวแรกอยู่แล้วอืมยังละไม่ได้เนี่ยถ้ายังละสักกายทิฏฐิไม่ได้ก็คือนั่นแหละมันทิฏฐิไงล่ะก็มันละทิฏฐิไม่ได้มันก็ต้องเป็นทิฏฐิวิปลาสสิและสิ่งที่ไม่วิปลาสอะพระพุทธเจ้าตรัสก็ตัดเป็นคู่กันกลับกันแล้วถ้าไม่วิปลาสล่ะก็สัญญาไม่วิปลาสจิตไม่วิปลาสทิฏฐิไม่วิปลาสสัญญาไม่วิปลาสจิตไม่วิปลาสทิฏฐิไม่วิปลาสในวัตถุสี่เหมือนกันคือในสิ่งที่ไม่เที่ยงว่าไม่เที่ยงท่านเห็นว่าไม่เที่ยงมันก็คือไม่เที่ยงแสดงว่ารู้ตามความเป็นจริงในสิ่งที่เป็นทุกข์ว่าเป็นทุกข์ก็รู้ตามความเป็นจริงไม่วิปลาสในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนว่ามันก็ไม่ใช่ตัวตนด้วยนะก็ไม่วิปลาสในสิ่งที่ไม่งามว่าไม่งามก็ไม่วิปลาสญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเราจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉนข้อความต่อไปว่าเหล่าสัตว์ผู้ถูกมิจฉาทิฏฐิกำจัดมีจิตฟุ้งซ่านมีความสำคัญผิดมีความสำคัญในสิ่งที่ไม่เที่ยงว่าเที่ยงสำคัญในสิ่งที่เป็นทุกข์ว่าเป็นสุขสำคัญในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนว่าเป็นตัวตนและสำคัญในสิ่งที่ไม่งามว่างามสัตว์เหล่านี้ชื่อว่าประกอบแล้วในเครื่องประกอบของมารไม่เป็นผู้เกษมจากโยคะมีปกติไปสู่ชาติมรณะย่อมไปสู่สังสารวัฏในการใดพระพุทธเจ้าทั้งหลายผู้กระทำแสงสว่างบังเกิดขึ้นในโลกพระพุทธเจ้าเหล่านั้นย่อมประกาศธรรมนี้เป็นเครื่องให้สัตว์ถึงความสงบจากทุกข์ดับทุกข์ชนเหล่านั้นเป็นผู้มีปัญญาฟังธรรมของพระพุทธเจ้าเหล่านั้นแล้วได้จิตของตนได้เห็นสิ่งที่ไม่เที่ยงโดยความไม่เที่ยงได้เห็นสิ่งที่เป็นทุกข์โดยความเป็นทุกข์ได้เห็นสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนว่าไม่ใช่ตัวตนได้เห็นสิ่งที่ไม่งามโดยความเป็นของไม่งามสมาทานสัมมาทิฏฐิจึงล่วงทุกข์ได้ทั้งปวงญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเพื่อมาถึงข้อนี้แล้วเราจะเริ่มเข้าใจบ้างแล้วที่ว่าพระอาจารย์เกินนำไว้ตั้งแต่แรกว่าคำว่าวิปลาสไม่ใช่เป็นเรื่องที่ไม่ดีไม่ได้ไปว่าเขาเป็นหัวข้อธรรมะอย่างหนึ่งเรียกว่าวิปลาสคลาดเคลื่อนความเห็นที่คลาดเคลื่อนโดยธรรมดาสามัญคนทั่วๆไปเป็นหมดเลยเคลื่อนหมดเลยไม่มีใครเข้าใจถูกสักคนถ้าจะเข้าใจถูกบ้างก็คือฟังพระท่านเทศน์ฟังพระท่านเทศน์ว่าโยมไม่เที่ยงนะก็เชื่อนะเจ้าค่ะไม่เที่ยงนะแต่ความเข้าใจอย่างนั้นน่ะเป็นแค่สุตตมยปัญญา
ความรู้ความเข้าใจเพียงแค่ว่าฟังบางคนอาจจะดีหน่อยกลับไปพิจารณาที่พระท่านเทศว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนรูปนามขันธ์ห้าเนี่ยอาการ32ผมขนเล็บฟันหนังเนี่ยมันไม่งามมันเป็นของปฏิกูลก็สวดกันไปอัตถิอิมัจจมิงกาเยเกตาโลมานะคาทันตาตาโจผมขนเล็บฟันหนังเป็นของปฏิกูลไม่น่ายินดีก็ท่องกันไปว่ากันไปท่องได้เหมือนนกแก้วนกขุนทองไม่เที่ยงปฏิกูลนะโยมเจ้าค่ะเป็นของปฏิกูลเจ้าค่ะก็รู้แค่สุตมยปัญญายังไม่ได้พิจารณาท่องแท้ว่ามันปฏิกูลยังไงพอฟังอธิบายขยายความก็เห็นจริงดังนั้นดังที่พระคุณเจ้าว่าเนี่ยอย่างที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ยเป็นจริงดังนั้นไม่ไม่เที่ยงจริงปฏิกูลจริงแต่แล้วก็เลิกลากันไปก็เข้าใจได้แค่นั้นน่ะเปลี่ยนเพียงแค่สุตมยปัญญาเหมือนกับเราฟังว่าโยมสัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจะต้องตายเจ้าค่ะต้องตายเจ้าค่ะต้องตายหมดแล้วยังไงต่อก็แค่นั้นแหละก็ยังยึดมั่นถือมั่นเหมือนเดิมรู้ว่าสัตว์ทั้งหลายเนี่ยต้องตายหมดเลยนะไม่มีใครเหลือเลยนะไม่มีใครเหลือสักคนต้องตายหมดก็เข้าใจก็เห็นเป็นจริงดังนั้นน่ะว่าตายหมดไม่เหลือตั้งแต่สมัยไหนมันสมัยไหนมาแล้วก็ไม่เห็นใครเหลือสักคนญาติของพระพุทธเจ้าปัจจุบันนี้นามสกุลสกะยังพอมีก็ว่าเป็นญาติของพระพุทธเจ้าแล้วก็กี่รุ่นนะกี่รุ่นมาแล้วล่ะก็ไม่มีใครเหลือสักคนก็ตายหมดก็เราก็เชื่อว่าตายหมดไม่เหลือแม้เราก็ต้องตายแล้วเป็นไงแล้วพอเราจะตายเป็นไงไม่ยอมไม่อยากตายอืมทำไมไม่อยากตายอ่ะก็มันยังยึดมั่นถือมั่นอยู่ไงก็บอกธรรมดาไม่อยากตายเนี่ยกลัวตายนี่แหละมันก็เป็นเรื่องธรรมดามันก็ตกกลัวตายทั้งนั้นแหละเพราะปุถุชนคนธรรมดามันก็ยังยึดมั่นถือมั่นรูปนามกันห้าอยู่ก็ก็ละไม่ได้อยู่ดีแหละอืมอืมแต่ว่าละไม่ได้แล้วทำไงก็ต้องเพียรพยายามเพื่อจะละกิเลสทั้งหลายเนี่ยเป็นสมุจเฉทประหารเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสว่าละกิเลสเป็นสมุจเฉทประหารนะตัดได้โดยเด็ดขาดนะตัดได้ไหมตัดได้มีคนเขาตัดได้แล้วเราตัดได้ยังไม่ได้อืมมันไม่ใช่ตัดง่ายนะกิเลสตัณหามันไม่ใช่ตัดเหมือนเชือกนะเอามีดคมๆมาตัดมันก็ขาดแต่กิเลสตัณหานี่มันต้องตัดด้วยวิปัสสนาอาวุธน่ะคือวิปัสสนาเนี่ยถอนรากถอนโคนเนี่ยนะตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหารนะต้องตัดด้วยญาณปัญญาเปรียบเสมือนขวานตัดเชือกที่มันน้ำเหนียวเนี่ย
มันเหนียวมากมันเหนียวแล้วก็มันแข็งจะว่ามันเหนียวมันก็เหนียวเพราะว่ามันแข็งมันก็แข็งบางทีเราก็คิดว่าสมมุติว่าเราเห็นต้นตาลเห็นต้นตาลเนี่ยโอ้โฮต้นตาลนี่มันลองเอามีดไปสับดูสิโอ้โฮไม่เข้าเลยมันแข็งมากไม่ไม่คิดที่จะตัดมันอะยอมแพ้แล้วก็นั่นแหละสำหรับคนที่มีจิตมุ่งมั่นมันก็แค่ต้นตาลมันจะไปทนได้ยังไงมันจะไปทนมีดทนขวานได้ยังไงต้นตาลโค่นมาเยอะแล้วอืมอาสำหรับคนที่โค่นต้นตาลนะต้นตาลมันก็แค่ต้นตาลมันจะไปทนมีดทนขวานได้ยังไงมันจะทนเลื่อยได้ยังไงให้มันรู้ไปมันก็เอามีดมาฟันขวานมาฟันเลื่อยมาเลื่อยเลื่อยไปเลื่อยมาเลื่อยไปเลื่อยมาต้นตาลมันแข็งแต่ข้างนอกแค่นั้นแหละพอเลยเปลือกมันไปแล้วตรงกลางมันอ่อนมันเป็นโพรงข้างในพอเลยผิวมันไปแล้วนะตรงกลางมันอ่อนมันก็ตัดง่ายสินี่แหละเขาบอกว่าคนที่เคยโค่นต้นตาลเขาเลยรู้ว่ามันแข็งจากข้างนอกข้างในมันเป็นโพรงข้างในมันอ่อนไส้มันอ่อนก็เหมือนกันแหละโยมกิเลสตัณหาคนไม่รู้ก็ว่าโอ้โฮมันเหนียวเหลือเกินมันตัดยากเหลือเกินแต่คนที่เขารู้นะมันไม่เห็นจะยากกะเยิกอะไรเลยก็แค่ตัดมันน่ะแค่กำหนดรู้มันน่ะมันก็ตัดได้เขาเห็นก็เขาตัดกันมาเยอะแยะแล้วเขาตัดบรรลุพระอรหันต์กันมาเป็นหมื่นเป็นแสนสมัยพุทธกาลเนี่ยทำไมเขาตัดกันได้อะมันอยู่ที่ใจเรานั่นแหละมันจะตัดหรือเปล่าถ้าใจมันตัดมันก็ชวบเดียวมันก็ขาดแล้วใจมันไม่ตัดน่ะสิมันไม่ยอมตัดเนี่ยไม่ยอมตัดแล้วมันจะไปขาดได้ไงอะแล้วก็ตัดเหมือนกันเนี่ยตัดเบาๆทำไปเคาะๆไปเคาะๆถูๆแข็งจังตัดยากอืมแล้วก็ไปยึดมั่นถือมั่นมันไม่อยากจะตัดไงก็ใจมันไม่เด็ดใจมันไม่มุ่งมั่นแต่พระพุทธเจ้าตรัสว่าธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่ใจเป็นหัวหน้านะสำเร็จแล้วด้วยใจนะมโนปุพังเข้ามาธรรมานะใจทั้งหลายมโนปุพังนะจิตเป็นหัวหน้ามโนมยาสำเร็จแล้วด้วยใจฮัดใจเนี่ยมันเป็นหัวหน้าปัจจัยมันมุ่งมั่นไปแล้วเนี่ยว่าจะตัดเนี่ยมันก็ตัดได้ถ้ามันจริงใจที่จะตัดมันก็ตัดไม่ยากแต่ทำไมตัดไม่ได้อะก็มันไม่จริงใจไงมันไม่จริงใจมันไม่อยากจะตัดมันเสียดายมันอยู่เนี่ยมันยังสวยยังงามอยู่นะบ้านเรานี่ก็ยังต้องอยู่นะยังต้องอยู่สมบัติเราก็ยังต้องใช้เงินทองเราก็ยังต้องใช้
สามีภรรยาก็ยังห่วงก็มันห่วงอย่างนั้นแหละมันจะไปตัดได้ที่ไหนล่ะก็มันห่วงนี่มันห่วงมันก็ไม่ตัดเลยสิแล้วมันคิดที่จะตัดไหมล่ะมันก็ไม่คิดไงไม่ได้คิดที่จะตัดไม่ตัดยังพอใจยินดีก็นั่นแหละก็ถึงบอกว่าก็รู้ก็แค่สุตมยปัญญาคราวนี้เข้าใจยังเลยล่ะว่าคำว่าสุตมยปัญญาเนี่ยมันเข้าใจแค่สุตมยปัญญามันไม่ได้เข้าถึงญาณเลยไม่ได้รู้จริงตามที่เป็นว่านั่นเลยตามที่พระพุทธเจ้าสอนน่ะไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่งามสัตว์ทั้งหลายต้องตายทั้งหมดนะเจ้าค่ะต้องตายทั้งหมดอืมไม่เที่ยงนะโยมเจ้าค่ะไม่เที่ยงเจ้าค่ะอืมแล้วเป็นไงก็ยังยึดมั่นเหมือนเดิมอืมก็เพราะว่ามันเป็นแค่สุตตมยปัญญามันยังไม่ได้พิจารณาถึงญาณเลยแล้วทำไงอ่ะคือจะพิจารณาไปถึงญาณได้เนี่ยก็ต้องเจริญวิปัสสนากรรมฐานคราวนี้เขาจะมาอธิบายต่อว่าบทว่าสัญญาวิปลาสคือความสัมพันธ์คลาดเคลื่อนเป็นสภาวะอธิบายว่ามีสัญญาวิปริตสัญญาวิปลาสย่อมปรากฏในจิตของตนมีกำลังด้วยอกุศลสัญญาปราศจากทิฏฐิในฐานะแห่งจิตของตนมีกำลังอ่อนจิตตวิปลาสย่อมเป็นไปในการแห่งจิตของตนเป็นอกุศลจิตปราศจากทิฏฐิมีกำลังสัญญาวิปลาสนะปราศจากทิฏฐิมีกำลังอ่อนจิตมีกำลังอ่อนสัญญาวิปลาสปราศจากทิฏฐิมีกำลังอ่อนจิตตวิปลาสปราศจากทิฏฐิมีกำลังแก่มีกำลังแสดงว่ามีกำลังแก่ทีนี้มีกำลังเฉยๆแสดงว่ามีกำลังแก่มีกำลังมากทิฏฐิวิปลาสย่อมเป็นไปในจิตอันสัมปยุทธ์ด้วยทิฏฐิสัญญาวิปลาสมีกำลังอ่อนกว่าเขาทั้งหมดจิตตวิปลาสมีกำลังมากกว่าสัญญาวิปลาสพูดถึงเปรียบเทียบนะระหว่างจิตตวิปลาสกับสัญญาวิปลาสจิตตวิปลาสมีกำลังมากกว่าสัญญาวิปลาสปราศจากทิฏฐิเหมือนกันจิตตวิปลาสกับสัญญาวิปลาสปราศจากทิฏฐิทิฏฐิวิปลาสมีกำลังมากกว่าเขาทั้งหมดเพราะประกอบด้วยทิฏฐิทิฏฐิวิปลาสทิฏฐิวิปลาสมีกำลังมากกว่าเขาทั้งหมดเพราะประกอบด้วยทิฏฐินี่มันยึดมั่นถือมั่นนะอธิบายต่อจริงอยู่ชื่อว่าสัญญาความสำคัญเพราะถือเอาเพียงอาการปรากฏแห่งอารมณ์ดุจการเห็นกหาปณะของเด็กทารก
ที่ยังไม่รู้เดียงสาจิตความคิดสัญญานี่คือความสำคัญนะความจำได้ความสำคัญความคิดเนี่ยจิตคือความคิดเพราะถึงแม้การรู้แจ้งลักษณะดุจการเห็นกหาปณะของชาวบ้านสัญญาคือความจำเปรียบเสมือนเด็กทารกเห็นกหาปณะเด็กทารกเนี่ยเห็นกหาปณะเนี่ยจำได้นะว่าลักษณะเหรียญแบบเนี้ยแบงค์แบบเนี้ยมันซื้อขนมกินได้นะเด็กทารกอ่ะมันเห็นกหาปณะเนี่ยคือเห็นกระตังเนี่ยมันรู้นะว่ากระตังเนี่ยซื้อขนมกินได้แต่แค่เด็กก็รู้แค่ว่ามันซื้อขนมกินได้แต่จิตตะวิปลาสเนี่ยความคิดเนี่ยเหมือนคนเห็นกหาปณะชาวบ้านคนโตเห็นกหาปณะนี่ก็ย่อมจะรู้ว่าอ้ออันนี้5 บาทอันนี้10 บาทอันนี้100นี่500นี่1,000อันนี้ซื้ออะไรได้5 บาท10 บาทซื้ออะไรได้100ซื้ออะไรได้500ซื้ออะไร1,000ซื้ออะไรได้100,000ซื้ออะไรได้1,000,000ทำอะไรก็รู้มากขึ้นไปอีกแค่สัญญาเนี่ยเขาบอกว่าเพียงอาการปรากฏแห่งอารมณ์แค่จำได้เฉยๆแต่ยังไม่เข้าใจลึกซึ้งว่าก็แค่ว่าไม่เที่ยงจำได้ว่าไม่เที่ยงก็แค่นั้นแหละแล้วก็ไม่รู้รายละเอียดต่อเหมือนเด็กรู้ว่ากระตังซื้อขนมได้มันก็เขาก็รู้แค่นั้นแหละแต่พอความคิดปุ๊บมันมันเริ่มปรุงแต่งมากขึ้นจิตเนี่ยเขาบอกว่าจิตมันประกอบด้วยนี่นะเมื่อกี้ที่บอกว่าจิตเนี่ยจิตมันประกอบด้วยทิฏฐิจิตมันประกอบด้วยทิฏฐิจิตตวิปลาสอกุศลมันเป็นอกุศลแล้วก็ทั้งกุศลและกุศลมันก็เริ่มจะรู้แจ้งลักษณะดีมากขึ้นกว่าสัญญามีกำลังอ่อนสุดจิตก็มีกำลังปานกลางส่วนทิฏฐิมีกำลังมากที่สุดความเห็นเพราะถึงแม้การรู้แจ้งลักษณะดุจการจับเหล็กด้วยครีมใหญ่ของช่างเหล็กอธิบายนะญาติโยมครีมใหญ่ของช่างเหล็กเนี่ยเอาครีมใหญ่จับเหล็กที่กำลังร้อนเนี่ยโยมลองคิดตามนะช่างตีเหล็กเอาครีมใหญ่จับเหล็กที่มันกำลังร้อนเนี่ยมันต้องจับแน่นบีบไว้แน่นๆกลัวมันหล่นครีมใหญ่แล้วก็จับเหล็กที่มันกำลังร้อนเนี่ยถ้ามันหล่นลงมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงนี่แค่อาการเฉยๆนะต้องจับให้แน่นแล้วก็เน้นไม่งั้นน่ะอย่าให้มันหล่นแล้วก็ยกไปเอาไปให้เขาตีที่เขาเผาเหล็กแดงๆน่ะเขาจะต้องเอาครีมจับเหล็กที่แดงๆนั่นแล้วก็ย้ายไปเอาไปไว้บนครกหรือบนแท่นน่ะแล้วให้ช่างเขาตี
ให้ช่างเขาตีเหล็กนี่เขาก็เยอะอธิบายลักษณะว่าเป็นยังไงมั่งห้างเหล็กที่เขาเอาครีมใหญ่จับเหล็กที่มันกำลังร้อนเนี่ยมันต้องจับแน่นดิเพราะว่ามันกลัวจะหลุดเนี่ยเหล็กร้อนๆเนี่ยถ้ามันหลุดลงมานี่โอ้โหกระจายเลยพื้นนี่อาจจะต้องไปโดนเท้าของตัวเองหรือว่าคนอื่นได้รับความเสียหายมีผลกระทบมากมายก็เลยต้องจับแน่นเพราะว่ากลัวมันจะหลุดเลยต้องจับแน่นเขาอธิบายลักษณะของทิฏฐิว่ามันจับแน่นอย่างนั้นแหละมันต้องจับแน่นดิเพราะว่ามันมีกำลังมากที่สุดทิฏฐิวิปลาสมันมีกำลังมากที่สุดเหมือนหั่งตีเหล็กเอาครีมใหญ่จับเหล็กที่กำลังร้อนมันต้องมีกำลังมากต้องใช้กำลังมากทางจิตตวิปลาสสัญญาวิปลาสต้องสัญญาก่อนนะสัญญาก่อนไปตามลำดับสัญญาวิปลาสจิตตวิปลาสและทิฏฐิวิปลาสเพราะสัญญามีกำลังอ่อนสุดจิตตวิปลาสมีกำลังปานกลางทิฏฐิวิปลาสมีกำลังมากที่สุดก็ไปตามน้อยไปหามากลักษณะของความเข้าใจผิดวิปลาสคลาดเคลื่อนในวัตถุสี่อย่างที่ว่ามาตอนต้นเขาก็รวบเลยจำผิดเข้าใจผิดเห็นผิดจำผิดคิดผิดเห็นผิดในวัตถุสี่คือเห็นสิ่งที่ไม่เที่ยงว่าเที่ยงเห็นสิ่งที่เป็นทุกข์ว่าเป็นสุขเห็นสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนว่าเป็นตัวตนเห็นสิ่งที่ไม่งามว่างามมีลักษณะแล้วจะละได้ยังไงใครละได้บ้างบทว่าทิฏฐิสัมปันนัสสะผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิละได้ทั่วไปคือพระโสดาบันพระโสดาบันละทิฏฐิได้บทว่าทุกเขสุขันติสัญญาอุปปัชชติจิตตังอุปัชชติความสำคัญความคิดความสำคัญสัญญาในความสำคัญจิตตะความคิดในทุกข์ว่าเป็นสุขย่อมเกิดขึ้นคือเพียงความสำคัญหรือเพียงความคิดย่อมเกิดขึ้นเพราะยังละความสะสมโมหะการไม่ได้ย่อมเกิดขึ้นแก่พระอนาคามีรวมความว่าวิปลาสทั้งสองนี้คือสัญญาวิปลาสและจิตตวิปลาสพระอรหันต์เท่านั้นละได้บทว่าอาตุเพสุพันติสัญญาอุปัชชติจิตตังอุปัชชติความสำคัญความคิดในสภาพที่ไม่งามว่างามเกิดขึ้นแก่พระสกทาคามีเนี่ยพระสกทาคามีก็ยังละไม่ได้ยังละสุภสัญญาไม่ได้นะวิปลาสทั้งสองนี้คือสัญญาวิปลาสและจิตตวิปลาส
พระอนาคามีจึงละได้ ท่านกล่าวไว้อนาคถา สัญญาวิปลาสและจิตตวิปลาส สัญญาวิปลาสและจิตตวิปลาสพระอนาคามีละได้ แสดงว่าพระโสดาบันละได้แค่ทิฏฐิวิปลาสพระโสดาบันละได้แค่ทิฏฐิวิปลาสเพราะว่าสักกายทิฏฐิพระโสดาบันละได้พระโสดาบันละทิฏฐิวิปลาสส่วนพระอนาคามีละสัญญาวิปลาสและจิตตวิปลาสแต่ก็ยังไม่เด็ดขาดยังมีโมหะอยู่ตามที่ว่าพระโสดาบันละสังโยชน์ได้3คือสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสพระสกทาคามีทำราคะโทสะให้เบาบางพระอนาคามีละสังโยชน์5เบื้องสูงคือรูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะอวิชชาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมานะนี่อุทธัจจะนี่อยู่คนละหมวดกันนะอยู่คนละหมวดอุทธัจจะนี่โมหะนะอยู่โมหะอุทธัจจะเป็นโมหะอยู่ในกลุ่มของโมหะเพราะงั้นพระอนาคามีเท่านั้นจึงละอุทธัจจะได้แล้วก็อวิชชานี่แน่นอนตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหารญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเมื่อฟังถึงตอนนี้แล้วพอจะเริ่มเข้าใจแต่ก็ต้องพิจารณานะที่บอกว่าไม่เที่ยงเนี่ยมันไม่เที่ยงยังไงมันไม่เที่ยงจริงหรือเปล่าถ้าว่าตามที่พระพุทธเจ้าสอนมันก็ใช่นะไม่เที่ยงนะแต่ก็ความเข้าใจนะทิฏฐินะทิฏฐิวิปลาสนะยังละไม่ได้ยังละไม่ได้ก็ยังยึดมั่นว่ามันเที่ยงอยู่นั่นแหละใครจะมาบอกว่าไม่เที่ยงยังไงก็ทิฏฐิมันยังยึดอยู่มันก็เลยละไม่ได้สวดกันทุกวันนะรูปังอนิจจังรูปังอนัตตารูปังอนิจจังรูปไม่เที่ยงรูปังทุกขังรูปเป็นทุกข์รูปังอนัตตารูปไม่ใช่ตัวตนสวดทุกวันจำได้ไม่ต้องดูหนังสือก็จำได้นี่สัญญาเป็นเพียงแค่ความจำที่เขาบอกว่าเป็นเพียงความปรากฏอารมณ์ปรากฏเท่านั้นเพียงแค่อารมณ์ปรากฏเท่านั้น
เสร็จแล้วมันก็หายไปจำไม่ได้แล้วพอเลยจากนี้มันก็จำไม่ได้แล้วมันก็ยังไปยึดทิฏฐิสัมปยุตน่ะทิฏฐิเจตสิกอ่ะมันก็ยังไปยึดว่ามันเที่ยงอยู่นั่นแหละต่อไปในสิ่งที่เป็นทุกข์ว่าเป็นสุขไม่เห็นเลยมืดเลยที่บอกที่ว่ามันเป็นทุกข์เนี่ยแล้วว่ามันเป็นสุขเนี่ยมันยังไงเป็นทุกข์ยังไงก็เห็นว่ามันเป็นสุขอยู่เนี่ยแล้วจะว่ามันเป็นทุกข์นะมันทุกข์ตรงไหนนี่แหละก็คือไม่เห็นเลยมืดตื้อเลยไม่เห็นว่ามันเป็นที่ว่ามันทุกข์นะมันทุกข์ยังไงไม่เห็นมันทุกข์เลยก็มันสุขชัดๆเนี่ยนะก็นั่นแหละก็นี่ไงอันนี้มันเป็นอะไรล่ะเนี่ยมันเป็นทั้งสัญญาวิปลาสมันเป็นทั้งจิตตวิปลาสมันเป็นทั้งทิฏฐิวิปลาสก็สามอันน่ะมันหมดเลยมันไม่ได้ละไม่ได้สักอย่างเลยคือมันไม่เห็นเลยไม่เห็นสภาวะทุกข์เลยแล้วมันจะไปละได้ยังไงก็มันไม่เห็นมันเหมือนกับว่าเราจะแทงปลาหรือแทงอะไรที่มันอยู่ในน้ำเนี่ยสมมติว่าเราถือฉมวกไปนะจะไปแทงปลาที่มันอยู่ในน้ำนะแล้วเราเห็นตัวปลาไหมในน้ำเนี่ยถ้าเราเห็นแต่น้ำก็เอาฉมวกแทงลงไปก็ไม่ได้อะไรเลยแต่ถ้าเห็นปลาเนี่ยอยู่ในน้ำนะเอาฉมวกแทงลงไปมันก็โดนปลาดิมันก็จับปลาได้เนี่ยจับปลาได้มันเหมือนกับว่าเห็นสภาวะทุกข์อะเห็นว่าอ้อมันทุกข์จริงๆนะอ้อทุกข์มันเป็นอย่างนี้นี่เองอย่างที่บอกว่าถ้าอยากเห็นมันก็ไม่ยากก็ลองนั่งดูสักชั่วโมงหนึ่งนั่งนิ่งๆไม่ต้องกระดุกกระดิกเนี่ยกำหนดตั้งกายตรงดำรงสติมั่นนะมีสติระลึกรู้อาการพองการยุบหรือว่าลมอานาปานะลมหายใจเข้าหายใจออกอะไรตามแต่ครูบาอาจารย์ที่สอนมาเนี่ยก็ลองนั่งไปครึ่งชั่วโมงถ้ายังไม่เห็นก็1 ชั่วโมงยังไม่ยังไม่เห็นก็2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงนั่งไปมันเห็นไหมต้องเห็นนะต้องเห็นบ้างไม่เห็นมากก็น้อยต้องเห็นบ้างเนี่ยทุกขเวทนาเนี่ยก็อย่างที่ว่าเนี่ยทุกข์มันมาจากไหนล่ะมันก็มาจากตัวเรานี่แหละรูปนามขันธ์5ของเรานี่แหละนี่ก็บอกว่าในกะเลวระประมาณวาหนึ่งในบาลีนะท่านว่าประมาณวาหนึ่งประมาณวาหนึ่งความสูงนะสูงนี่โดยประมาณวาของใครก็วาของเจ้าของร่างนั่นเนี่ยวาของคนไหนก็ของคนนั้นแหละตัวเล็กตัวใหญ่ก็วาของคนนั้นแหละถ้าตัวใหญ่วามันก็ยาวแต่ว่าสั้นวามันก็สั้นก็บอกว่าประมาณวาหนึ่งวานี่ความสูงนะวาหนึ่งของเจ้าของร่างบาลีเขาว่าประมาณวาหนึ่งแต่คนไทยมาขยายความกว้างศอกหนาคืบกว้างศอกหนาคืบกว้างเนี่ยประมาณศอกหนึ่งศอกใครกับศอกของคนนั้นแหละศอกของเจ้าของร่างนั่นนี่
หนานะหนาก็คืบมึงคืบใครคืบของเจ้าของร่างนั่นแหละไอ้นี้น่าจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่เพราะว่าคืบมึงเนี่ยของเจ้าของร่างนะคืบมึงก็จริงแต่คนอ้วนไม่ใช่คืบนะมัน2 คืบ 3 คืบนะถึงจะเป็นคืบของเขาเองก็เหอะมันก็ไม่ใช่คืบเดียวละมันก็2 คืบ 3 คืบนะถ้าเป็นคนอ้วนเนี่ยมันก็ไม่ใช่ละเพราะว่าเรามาเติมทีหลังนี่บาลีเขาไม่ได้ว่าเขาว่าแค่วาเนี่ยบาลีมีปรากฏรับรองว่าวาหนึ่งของเจ้าของร่างนั่นเนี่ยไอเนี่ยก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแต่คนไทยมาเติมเอาเองเนี่ยว่าขว้างศอกหนาคืบเนี่ยมันก็เลยให้ดูว่าอ้าวให้มันชัดขึ้นหน่อยว่ากว้างศอกหนาคืบกว้างศอกมันกว้างศอกบางทีคนอ้วนน่ะอ้วนมันก็ไม่ศอกแล้วมันเกินศอกแล้วเพราะว่าไหล่มันใหญ่เนี่ยไหล่มันใหญ่มันก็เกินศอกเลยก็ไม่ใช่แหละก็บาลีท่านไม่ได้รับรองเนี่ยเรามาเติมเอาเองนี่นะหนาคืบมันก็ไม่ใช่คืบแล้วก็บาลีไม่มีรับรองคนข้างหลังมาเติมเอาเองเนี่ยก็เข้าใจเอาให้สมมุติประมาณนั้นแหละโดยทั่วไปที่ว่าทุกข์มันเกิดจากไหนนี่เมื่อกี้พูดว่านั่งไป2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงเนี่ยมันเจ็บมันปวดมันทุกข์ทรมานทุกข์มันเกิดจากไหนอะมันก็เกิดจากตัวเราเนี่ยแหละมันไม่ได้เกิดจากที่อื่นเลยใครไม่ได้เอาไม้มาตีเราเลยใครไม่ได้เอาเข็มมาแทงเราเลยเราก็นั่งอยู่เงี้ยแล้วความเจ็บความปวดมันมาจากไหนอะก็มาจากในตัวเรานี่แหละก็มันมีอยู่ความทุกข์มันมีอยู่ในรูปนามขันธ์5มันมีอยู่มาตั้งนานแล้วเราไม่เห็นมันซ่อนอยู่ก็เราไม่พิจารณามันก็ไม่เห็นน่ะก็เราไม่อยากเห็นมันนี่เราไม่อยากเห็นเราก็ไม่เพ่งดูมันน่ะไม่ได้พิจารณาดูมันก็ไม่เห็นนี่ก็ทุกข์มันมีอยู่ในรูปนามขันธ์5ของเราเนี่ยมันมีมาตั้งนานแล้วมันมีพร้อมกับความเกิดมันเกิดมามันก็ทุกข์แล้วทุกขาชาติปุณปุนังเนี่ยการเกิดบ่อยๆเป็นทุกข์ทุกข์มันมาจากไหนทุกข์มันมาพร้อมกับการเกิดพอมันเกิดมันก็ทุกข์มันก็มาด้วยถ้ามันไม่เกิดถ้าทุกข์มันมาจากไหนล่ะมันมันก็ไม่มีสิก็มันไม่เกิดนี่อืมมันดับไปแล้วมันดับแล้วทุกข์มันก็ดับไปด้วยความเกิดความทุกข์มันมาพร้อมกับความเกิดเราจะเห็นมันไหมก็เห็นบ้างไม่เห็นบ้างอยากเห็นก็ได้เห็นไม่อยากเห็นก็ไม่เห็นอืมอย่างนี้เป็นต้นที่ว่าความเข้าใจผิดในทุกข์ว่าสุขเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่สุขมันทุกข์เราเข้าใจว่ามันเป็นสุขเนี่ยมันวิปลาสแล้วเขาว่าเราวิปลาสเนี่ยจะไปโกรธเขาไหมโกรธเขาไม่ได้เพราะว่ามันเป็นความจริงมันก็วิปลาสทั้งนั้นแหละคุณถ้าเป็นปุถุชนมันก็วิปลาสทั้งนั้นแหละมันจะมีใครไม่วิปลาสเล่ามันเป็นปุถุชนมันก็วิปลาสทั้งหมดแหละใครไม่วิปลาสก็เป็นพระอรหันต์แล้วนี่ความเข้าใจเรื่องรูปนามขันธ์5ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอ้างอิงพระไตรปิฎกตามที่ว่าญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้พิจารณาเห็นก็คงจะได้ปัญญาบ้างสักเล็กน้อยหรือว่าไปพิจารณามากก็เห็นมากก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนผู้ปฏิบัติวิปัสสนาใน
พิจารณารูปนามขันธ์ห้าว่าความจริงมันเป็นอย่างนี้สำหรับการบรรยายธรรมในวันนี้ในเรื่องของวิปลาสก็พอสมสมัยได้เวลาขออำนวยไว้ใจให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมีความสุขมีความเจริญมีสุขภาพพรรณนามัยแข็งแรงเจริญด้วยจตุรพิทธพรชัยทั้ง4ประการคืออายุวนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติงอกงามไพบูรณ์ในธรรมะขององค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งขึ้นไปเธอ